รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกๆในมิติที่มันลึกล้ำมองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณจะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจเมืองไทยดีเหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอรักเธอฮักเจ้ารักเธอฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจจะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจเมืองไทยดีเมืองไทยดีเมืองไทยดีชุมชนตันหยงสตาร์แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมประเภทย่านชุมชนเก่าของจังหวัดตรังอดีตศูนย์กลางทางการค้าของพื้นที่ชายแดนใต้สุดของราชอาณาจักรสยามดินแดนที่ถูกหล่อหลอมด้วยอารยธรรมทั้งชาวมลายูชาวไทยท้องถิ่นชาวจีนและชาวเปอร์เซียซึ่งในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่นอันงดงามรวมทั้งสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของท้องทะเลอันดามันที่อดีตเมืองท่าแห่งนี้ค่ะตรงนี้บรรยากาศยามเช้าตรงนี้ก็เป็นชุมชนย่านเมืองเก่าหยงสตาร์ใช่ไหมคะใช่ครับตรงนี้คือหยงสตาร์นี่ชื่อหยงสตาร์มาจากไหนอะคะพี่หยงสตาร์เนี่ยมาเป็นภาษามลายูมาจากคำว่าตันจุงเซตาตันจุงหรือตันหยงเนี่ยก็คือมลายูแปลว่าแหลมเซตาก็แปลว่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเม็ดในสีม่วงก็คือมะปริงก็คือแหลมมะปริงใช่ครับที่เรียกว่าตันจุงเซตาก็คือมีที่มาจากคนเวลาคนมาลายูที่เดินทางเข้ามาบริเวณนี้จะเห็นมองเห็นแหลมที่ยื่นออกมากลางทะเลแล้วมีต้นมะปริงขึ้นอยู่แล้วก็มีผลสุกเหลืองก็เลยตั้งชื่อว่าตันจุงเซตาก็คือแหลมมะปริงเป็นที่หมายคือตอนที่มาที่นี่ครั้งแรกคือเห็นต้นมะปริงริมพอเข้าฝั่งเนี่ยมาบริเวณร่องน้ำมันก็จะมีกลุ่มหย่อมต้นมะปริงอยู่เป็นเนินดินเตี้ยๆแล้วก็มีต้นมะปริงขึ้นปกคลุมอยู่เยอะแล้วก็เห็นผลเหลืองสุกก็เลยตั้งชื่อว่าตันจุงเซตาหรือว่าแหลมมะปริงแล้วทำไมถึงเพี้ยนมาเป็นหยงสตาร์ล่ะคะก็เหมือนคนไทยพอใช้คำอื่นของคำประเทศอื่นก็จะโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยจะใช้สั้นๆเรียกสั้นๆจะเรียกสั้นๆกลายเป็นหยงสตาร์หรือว่าเพี้ยนเป็นภาษาใกล้ๆกันใช้คำใกล้ๆกันแต่จริงๆแล้วคือตันจุงเซตาแต่ว่าบางคนก็เรียกตันหยงสตาร์ก็ได้เหมือนกันใช่ครับจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นตันหยงสตาร์แต่เนื่องจากพอห่วงเวลาผ่านมานานๆเนี่ยคำจากคำที่เคยใช้เรียกจริงๆก็จะสั้นลงก็มาเป็นหยงสตาร์แต่ตอนนี้เป็นที่รู้จักกันเขาเรียกเป็นหยงสตาร์พี่พันธ์คะแล้วประชากรที่นี่ส่วนใหญ่นี่เป็นมุสลิมทั้งหมดเลยหรือเปล่า
80 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นมุสลิม 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นมุสลิม เป็นมุสลิม แต่ก็มีที่เหลือก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนเหมือนที่พูดที่นี่เป็นลักษณะพหุสังคม ค่ะ นะครับลักษณะทั้งคนไทยเชื้อสายจีน ค่ะ คนไทยเชื้อสายมีอยู่ก็อยู่ อ๋อ ด้วยกันอย่างกลมกลืนรักใคร่กลมเกลี่ยวกันดีนะค คื รั อบ ที่นี่จะเป็นพหุวัฒนธรรม ใช่ครับ อยู่กันแบบนั้น แล้วอย่างที่นี่เห็นว่าก่อนที่จะเป็นชุมชนเนี่ยไม่ได้มีที่มาอะไรที่ปรากฏแน่ชัดใช่ไหมคะพี่ คือถ้าจากการสืบค้นย้อนกลับ ค่ะ หลักฐานที่มีอยู่ การก่อตั้งชุมชนเนี่ยน่าจะเป็นย่านชุมชนประมาณตั้งแต่ช่วงต้นรัชกาลที่10นะครับคนที่มาอยู่ในยุคเริ่มแรกก็น่าจะเป็นคนมาลายู ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อชาวจีนได้อพยพหาแผ่นดินใหม่ที่อยู่ใหม่ ก็จะมีคนจีนเข้ามาอยู่ด้วย อ๋อ นะครับย่านชุมชนเก่าก็จะอยู่อีกที่หนึ่ง ค่ะ นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่บริเวณโรงพระตรงนั้น ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นตลาดเก่าคือตลาดการก่อตั้งชุมชนยุคแรก ค่ะ อย่างขนมตรงนี้ค่ะพี่พัฒน์อันนี้ขนมเป็นของที่ชุมชนเลยหรือเปล่าคะนี่ ๆด้วยชุมชนหยงสไตล์เนี่ยค่ะเป็นชุมชนประมงทีนี้วิถีในการบริโภคอาหารเช้าเขาจะกินขนมแล้วก็กินเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานเพื่อให้มีกำลัง อืม นะครับให้มีกำลัง นั่นแสดงว่าอันนี้ก็หวาน ใช่ ออกค่อนข้างหวาน ค่อนข้างหวานเล แล้ว ย ก็จะไม่ค่อยกินข้าวเช้ากันจะกินขนมแล้วทีนี้ข จะ น กิน ม ขนม ก็จะหลาก แบบนี้เห ห รอ ลาย คะ ใช่ โอ้ ซึ่งมีเป็นขนมพื้นบ้าน ค่ะ หลายเมนู อันนี้ แต่วันี้ คือขนม น้อย อะไรเอ่ย อันนี้ขนมปม ขนมโก เป็นขนมแป้ง ค่ะ แป้ง แล้วก็จะมีไส้ตรงกลางนะครับ อืม แล้วก็แป้งผสมใช้ไข่ตีเข้าไปด้วย อันนี้เป็นไข่ เป็นแป้ง แป้ง เป็นแป้ง ผสม แป้งข้าว ไข่ เจ้า ค่ะ แล้วก็ละลายและผสมไข่ลงไป อื ด้วย มแล้วอย่างขนมอันนี้คือขนมอะไรอะคะ อ่า เนี่ยอันเนี้ยค่ะ ที่เป็นกลมๆแบบเนี้ย ที่นี่เขาเรียกหูยาน หูยาน หูยาน ทำไม มัน อะ มีลักษณะกลมๆเป็นขนมรูอะ ขนมรู ขนมรูแต่ที่นี่เขาเรียกว่าหูยาน เรียก ก็ หู อาจจะ ยาน มีลักษณะคล้ายๆหู อ๋อ นะแล้วก็มีรูตรงกลางเขาเรียกหูยาน หูยาน หูยาน แต่จริงๆเหมือนอันนี้พี่พัดคล้ายๆกับขนมเจาะหูของ ใช่ ที่หัดใหญ่เหมือนกันใช่ไหม แต่ คะ แต่ที่นี่ คล้ายๆกั จะ น ลักษณะแป้งเนี่ย จะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะนุ่มความนุ่มเนี่ย รสชาติก็จะหวาน จะออกหวานๆ จะหวานๆหน่อย และอย่างขนมอันนี้อะคะที่สีเขียวๆอันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันนี้เป็นขนมเฉพาะถิ่นที่อื่นไม่มีเขา ค่ะ เรียกว่าขนมแบงกัง อืม แบงกัง ซึ่งมีอยู่หลายชนิด แต่วันนี้หมดแล้ว วันนี้หมดแล้ว เนื่องจากเรามา แต่อันนี้นี่คือขนมนี่ แบงกัง คือทำมาจากอะไรอะคะ ทำจากแป้งเหมือนกันแป้งข้าวเจ้าแล้วก็ใส่ใบเตยทีนี้เวลาทำให้สุกเนี่ย ค่ะ ก็จะใช้ความร้อนทั้งด้านบนและด้านล่าง อืม ถ้าคนโบราณเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขาจะใช้กะลา ค่ะ กะลาอยู่ชั้นล่างก่อชั้นหนึ่งแล้วก็วางขนมแล้วก็เอาไฟอยู่ด้านบนอีกชั้นมันจะได้มีสองส่วนนะสุกพร้อมๆกัน อ๋อ นอกจากขนมแล้วก็ยังมีอาหารคาวที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชน ที่ได้รับการสืบทอดจากบรรพบุรุษมาอย่างยาวนาน อย่างเช่นแกงคั่วไก่ตันหยงสตาร์แกงพื้นบ้านที่นำไก่บ้านทั้งตัวไม่สับมาเคี่ยวในน้ำกะทิผสมเครื่องแกง เช่นหอม กระเทียม ขิง ตะไคร้ทุบพอแตก ตั้งไฟเคี่ยวจนกระทั่งเนื้อไก่สุกปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาล และจะได้น้ำเครื่องแกงที่เข้มข้นแตกมันหอมอบอุ่นไปด้วยกลิ่นของเครื่องเทศ ส่วนแกงขาวตันหยงสตาร์นั้นเป็นแกงพื้นบ้านที่คล้ายกับแกงต้มกะทิ นิยมแกงกับเนื้อวัวหรือปลาสด เช่นปลาสีเสียด ปลากุเลาปลามง โดยนำเนื้อวัวหรือปลามาแกงในเครื่องแกงน้ำกะทิ ตั้งไฟจนกระทั่งเนื้อวัวหรือเนื้อปลาสุก
ก็จะได้น้ำแกงที่มีลักษณะขาวขุ่นเจือไปด้วยสีแดงของพริกเม็ดโต โดยเคล็ดลับของความอร่อยของแกงทั้งสองนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณสัดส่วนของเครื่องปรุงและการนำมาคั่วบดก่อนค่ะ สิ่งที่แสดงถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมของคนในชุมชนนั่นก็คือโรงพระ108-109ซึ่งสร้างขึ้นโดยชาวจีนที่อพยพมาทางเรือ โดยโรงพระนี้จะตั้งอยู่กลางชุมชนชาวจีนและมุสลิม เป็นศาลไม้โบราณเก่าแก่ที่ยังคงโครงสร้างเดิมในยุคสมัยนั้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ สวัสดีค่ะโกห้วยสวัสดีค่ะ ตรงนี้โรงพระ สักอย่าง ค่ะโรงพระตรงนี้นี่คืออยู่มากี่ปีแล้ว หนึ่ คะ งร้อย34 ปีครับถึงปีนี้ 134 ปี ครับ อยู่คู่ชุมชนนี้มา 134 ปี ครับ ซึ่งจริงๆ โรงพระตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นของจีน ครับ แต่อยู่ท่ามกลางชุมชนที่เป็นมุสลิม ครับ แต่ก่อนเนี่ยในยุคที่เริ่มก่อตั้งชุมชนอย่าง ค่ะ ที่ได้พูดน้องปอไปแล้วว่าคนเดิมเป็นคนมาลายู ค่ะ เมื่อชาวจีนพ้นทะเลเริ่มอพยพเข้ามาเนี่ยในยุคแรก ๆ ของการก่อตั้งชุมชน ก็จะมีตลาดเก่าบริเวณนี้ก็ซึ่งประกอบด้วยทั้งคนจีนที่เข้ามาอยู่แล้วก็คนมาลายู อ๋อ คนมาลายูแล้วก็อยู่รวมกันอย่างแบบพหุวัฒนธรรม ค่ะ ด้วยความรักสามัคคี ทีนี้หลังจากนั้นเมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้น ค่ะ นะครับเนื่องจากสภาพที่นี่เป็นเกาะมีพื้นที่คับแคบ อืม คนไทยเชื้อสายจีนรุ่นต่อมาก็ได้อพยพย้ายไปอยู่ในแหล่งทำกินใหม่ ค่ะ เช่นไปปลูกพริกไทยเพื่อส่งออกทำสวนยางพารา ค่ะ พื้นที่บริเวณนี้ก็เลยกลายเป็นมุสลิมล้วนนะครับเพราะมุสลิมเนี่ยจะประกอบอาชีพประมง ตัดทะเล ประมง ค่ะ และตรงนี้เป็นเกาะลักษณะพื้นที่ก็จะเป็นทะเลก็คนที่เหลืออยู่ก็จะเป็นมุสลิมล้วน คนเชื้อสายจีนก็ไปค้าขาย ค่ะ ไปอยู่ย่านตาขาวทุ่งยาวหาดใหญ่นะครับ อืม ก็เหลือคนไทยเชื้อสายจีนอยู่บางส่วนประมาณ 10 กว่า%. ค่ะ ครับประมาณนี้นะ แล้วความพิเศษของโรงพระที่นี่คืออะไรคะความพิเศษ ก็ความพิเศษนะครับแบบว่า มีคนลูกหลานมันนับถือเยอะเพราะว่ามีความขลังที่นี่คือโบสถ์ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขารับหมดครับ คือ น่าถ้าสมมติว่าน้องอยากรู้ก็ถามคนแถวนี้ดูว่ามีอะไรก็มีการเตือนนะบางทีเตือนเป็นรางสังหรณ์ให้ลูกหลานแถวนี้เขารู้ อ๋ นะ อ ครับ คือหนึ่งนอกจากความเก่าแก่แล้วที่เราเห็นโครงสร้างอาคาร ค่ะ ที่ลักษณะพิเศษที่อื่นไม่มีที่นี่ยังหลงเหลืออยู่ความเก่าแก่ของตัวอาคารคือโครงสร้างหลังคาที่เรียกว่าไทยเหลียงสื่อคานลด ไท ระ ย ดับ เหลียงซือ อ่า ไทยเหลียงสื่อเนี่ยเป็นคานลดระดับที่ในแถบนี้ไม่มีละโรงพระแถบนี้ไม่มี ค่ะ รูปแบบนี้จะปรากฏอยู่ในพระราชวัง ค่ะ แล้วก็วัดจีนโบราณ อ๋อ ใช่ ที่นี่ยังมีอยู่นะครับและก็ยังคงอนุรักษ์อยู่ ไม่ไกลจากโรงพระ108-109ที่นี่ก็ยังมีศาสนสถานที่ตั้งอยู่กลางชุมชนเช่นกัน นั่นก็คือมัสยิดตันยงสตาร์สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2480 โดยในายโร้ยหวังชัย ซึ่งเป็นคอเต็ปประจำมัสยิดในขณะนั้น เป็นผู้ออกแบบและเป็นนายช่างควบคุมการก่อสร้าง มัสยิดตันยงสตาร์มีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียวขนาด 9x26 เมตร หลังคาทรงปั้นหยาติดเชิงฉายด้วยไม้เนื้อแข็งฉลุลาย บริเวณหลังคาด้านหน้าทำเป็นมุกระเบียงลูกกงปูดปั้น เทคอนกรีตหล่อรูปโดมประดับดาวเดือนเสี้ยว ฝาผนังอาคารเทคอนกรีตหล่อ
ติดช่องลมด้วยศิลปะปูนปั้นในแบบชิโนโปรตุกีสถือเป็นศาสนสถานเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของชุมชนตันหยงสตาค่ะ ค่ะพี่พัฒน์คะตรงนี้ด้านหลังของเราตรงนี้ก็คือมัสยิด มัสยิดตันหยงสตา ค่ะ เป็นมัสยิดที่ตั้งอยู่คู่ชุมชนมา ตรงนี้นะมีอายุประมาณ 80 กว่าปีมาละ 80 กว่าปีมาแล้ว ใช่ครับ ทีนี้ก่อนนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณที่ตั้งชุมชนเก่า แล้วก็ย้ายมาจนถึงปัจจุบันตรงนี้ประมาณสร้างเป็นรูปตัวอาคาร ค่ะ ที่ทันสมัยนะครับในช่วงเมื่อปี 2480 ค่ะ ที่มีการแต่ลักษณะการก่อสร้างนะครับโดยช่างที่ไปศึกษาที่ปีนัง ค่ะ ไปเรียนศาสนาปีนัง แล้วก็กลับมาเป็นผู้นำทางศาสนาแล้วก็ได้มาสร้างก่อสร้างลักษณะโครงสร้างอาคารก็ที่เห็นพิเศษก็คือใช้วัฒนธรรมใช้รูปแบบการก่อสร้างแบบชิโนนะครับชิโนโปรตุเกสมามีศิลปะปูนปั้น เช่นลูกกลงหน้าต่างไม้แกะสลักเชิญชาย คือจริงๆ ไม่ใช่แค่มัสยิดด้วยนะคะพี่พัฒน์ถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านชุมชนหรือว่านั่งรถผ่านในชุมชน บ้านหลายๆหลังก็จะเป็นรูปแบบชิโนโปรตุกีส ใช่ หลายหลังมาก คือที่นี่เนื่องจากเป็นชุมชนชายฝั่งทะเล ค่ะ ที่ติดต่อค้าขายและมีความสัมพันธ์กับในแถบมาลายูนะครับเหมือนที่ได้พูดไปแล้วว่าชุมชนที่นี่เป็นชุมชนหน้าด่านของรัฐสยามในอดีต ค่ะ นะเป็นเมืองสุดท้าย ซึ่งถัดจากนี้ไปก็ติดกับพื้นที่อิทธิพลของเมืองไซบูรี ทีนี้การติดต่อค้าขายส่วนใหญ่ก็จะติดต่อเชื่อมโยงกับมาลายู แล้วทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะพี่พัฒน์ตร ด้าง น นี้ ขวาเนี่ย คืออะไรคะ เป็นกุโบเรียกว่าที่ฝังศพของคนมุสลิม ค่ะ นะซึ่งเป็นกุโบเก่าแก่ ถ้าเราไปดูคนที่ฝังอยู่นะ ค่ะ ก็มีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์ครับมีบางท่านเป็นนักรบ ค่ะ ที่เสียชีวิตจากการต่อสู้ในช่วงกบฏหวันหมาดหลี ในช่วงรัชกาลที่ 3 ที่เจ้าเมืองไซบูรีมาตีเมืองตรัง ค่ะ แล้วศพบางท่านก็เอามาฝังที่นี่ก็มีปรากฏให้เห็นร่องรอยอยู่นะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งที่คนไทยเชื้อสายจีนบอกว่าเป็นห่วงจุ้ยที่ดี เนื่องจากเป็นหัวมังกร ลักษณะชุมชนบ้านหยงสตาเนี่ยนะครับเป็นเกาะ ค่ะ แล้วก็ตรงกลางเกาะจะมีเนินนะครับเนินสูงแล้วก็ลาดเนินสูงตั้งอยู่ทางทิศใต้ลาดไปทางด้านทิศเหนือ ค่ะ คนจีนโบราณเขาบอกว่าเป็นลักษณะเหมือนมังกรนอนทอดยาวจากด้านทิศใต้ หัวหันสู่ทะเลหางด้านขึ้นไปทางทิศเหนือ ที่นี่ก็จะมีกลองเก่าแก่ นอกจากเราตัวอาคารค่อนข้างเก่าแก่เก่าแล้ว ค่ะ ก็จะมีกลองโบราณ ค่ะ ซึ่งมีอายุร่วม 200 ปีแล้วกลองเนี่ยสำหรับกลองเนี่ยก็จะเป็นเครื่องตีสัญญาณบอกในเรื่องของ ค่ะ การมาละหมาด ค่ะ การมาประกอบศาสนกิจการเป็นการตายนะครับคนตายจะเป็นเด็กก็มีจำนวนครั้งที่ตีที่ต่างกันเป็นผู้ใหญ่ เวลามีช่วงวันตรุษ ค่ะ นะครับเวลาละหมาดเนี่ยก็จะใช้แต่ก่อนยังไม่มีเครื่องขยายเสียง ค่ะ ก็ใช้สัญญาณกลอง ซึ่งเป็นกลองขนาดใหญ่ ค่ะ นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 80 กว่าเซนติเมตร แล้วปัจจุบันยังใช้ตีอยู่ไหมคะพี่พัฒน์ ยังใช้เวลาเครื่องขยายเสียงใช้ไม่ได้ เช่น อ๋อ ไฟดับ ค่ะ ยังใช้กลองตี ยังใช้อยู่ โดยเฉพาะช่วงวันตรุษนะ ค่ะ ช่วงวันตรุษมีมุสลิมเรามีอยู่2ตรุษ ค่ะ คือตรุษอีดินฟิตรีกับวันตรุษอัดดาฮา ก็จะใช้ ใช้กลอง ใช้กลองตี อ๋อน อกจากนี้ก็จะมีตุ่มโบราณ3 หู ค่ะ ซึ่งเป็นตุ่มที่มาควบคู่มากับมัสยิดเราตั้งแต่มัสยิดหลังก่อนโน้นแหละนะครับก่อนที่จะมาสร้างหลังนี้ ค
เอาละค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาที่เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของท้องทะเลอันดามันที่สันหลังมังกร สันดอนทรายกลางทะเล ความ Amazing ที่ซ่อนอยู่ในท้องทะเลของชุมชนตันหยงสตาร์แห่งนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยค่ะ สันหลังมังกรเหลืองหรือหอหน้าบ้าน ตั้งอยู่ในทะเลอันดามันทางด้านทิศตะวันออกของเกาะเหลาตง โดยหอหน้าบ้านเป็นชื่อที่ชาวจีนซึ่งอพยพมาตั้งบ้านเรือนอยู่บนเกาะเหลาตงในอดีต เรียกสันดอนทรายที่ทอดยาวไปในแนวเหนือใต้ ด้านทิศตะวันออกของเกาะเหลาตงหน้าบ้านเรือนของตน ซึ่งเป็นสันดอนที่เกิดจากการพัดพาเอาตะกอนทรายสีเหลืองนูนมาทับถมกัน โดยอิทธิพลของกระแสน้ำขึ้นน้ำลงและคลื่นลมในทะเลสันดอนแห่งนี้เริ่มต้นจากร่องน้ำปากคลองหลักขันทางทิศเหนือทอดเป็นแนวยาวไปทางทิศใต้ไปสิ้นสุดที่ร่องน้ำคลองลิพังและคลองทุ่งว่าโดยมีความยาวประมาณ 1.5 กิโลเมตรค่ะไม่ไกลจากสันหลังมังกรเหลืองก็ยังมีอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ในรูปแบบที่คล้ายกันนั่นก็คือสันหลังมังกรเกล็ดทองคำหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหอกลางถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่เรามาถึงน้ำจะลงไม่ถึงจุดที่เห็นสันดอนชัดนักแต่การได้มาเดินกลางทะเลแบบนี้ก็เป็นความ Amazing ที่หาโอกาสมาสัมผัสได้ยากจริงๆนะคะพี่พัดคะตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะพี่เรียกว่าสันหลังมังกรเกล็ดทองคำครับสันหลังมังกรเกล็ดทองคำอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเรายืนอยู่กลางทะเลใช่ไหมคะพี่พัดเป็นสันหลังมังกร1 ใน 2 แห่งของชุมชนบ้านหลวงสตาร์ค่ะเรามีอยู่2 แห่งแห่งแรกคือสันหลังมังกรเหลืองเมื่อกี้ได้ไปชมมาแล้วตรงนี้คือสันหลังมังกรเกล็ดทองคำซึ่งมีลักษณะพิเศษกว่าที่แรกอันนี้เป็นสันหลังมังกรที่เกิดจากเปลือกหอยเกิดจากเปลือกหอยที่อยู่ตรงนี้นั่นเองใช่จากอิทธิพลของกระแสน้ำน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็กระแสคลื่นลมก็จะก่อให้เกิดเป็นสันเปลือกหอยขึ้นมากลางทะเลที่พิเศษตรงนี้ก็คือถ้าน้ำอีกสักครู่เนี่ยน้ำจะลงแห้งเมื่อเปลือกหอยกระทบกับแสงแดดจะส่งแสงระยิบระยับเหมือนกับสีทองคำซึ่งดูแล้ว Amazing สวยงามมากตรงนี้นี่ยาวกี่ประมาณ2 กิโลเมตร2 กิโลเมตรสำหรับสันหลังมังกรตรงนี้ใช่ครับแต่อีกที่หนึ่งสันหลังมังกรเหลืองที่เราไปมา 1.5 กิโลเมตรประมาณ1 กิโลครึ่งสุดค่ะถ้าเกิดสมมติจะมีนักท่องเที่ยวอยากจะมาชมสันหลังมังกรทั้งสันหลังมังกรเหลืองแล้วก็สันหลังมังกรเกล็ดทองคำใช่ไหมคะพี่พัฒน์อันนี้คือจะต้องมาเช็คโทรมาเช็คเพื่อดูว่าจะดูได้ตอนไหนหรือสามารถติดต่อมาได้ที่ตอนนี้ทางชุมชนบ้านหยงสตาร์ได้จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนย่านชุมชนเก่าตันหยงสตาร์นะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่สำคัญตอนนี้จังหวัดตรังได้ประกาศให้ชุมชนบ้านหยงสตาร์เป็นมรดกจังหวัดประเภทย่านชุมชนเก่าทีนี้ผู้คนในชุมชนก็ได้ตั้งวิสาหกิจขึ้นมารองรับนะครับเพื่อจะให้การบริการแก่โดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวยามอาทิตย์อัสดงลาลับขอบฟ้าอาจทำให้เราหวนนึกถึงเรื่องราวที่อยู่ในวันวานที่ถึงแม้ว่าการเวลาจะเคลื่อนผ่านไปนานเท่าใดก็มิอาจลบเลือนความงามที่คงอยู่ที่ชุมชนนี้ความงดงามของธรรมชาติที่ยากจะค้นหาคำตอบแต่สิ่งที่งดงามและมหัศจรรย์ไม่แพ้ธรรมชาตินั่นก็คือการผสมผสานของวัฒนธรรมของผู้คนต่างเชื้อชาติตั้งแต่อดีตการมาจนถึงยุคปัจจุบันจนเกิดเป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นของชุมชนตันหยงสตาร์แห่งนี้ค่ะ